พร้อมพอไหมรายการนิ่มชื่ออะไรนะชื่อ Journey เป็นการเดินทางของความคิดความฝันแล้วก็ความจริงประมาณว่านิ่มชอบนิ่มแชร์ดีไหมชอบนะโอ้แล้วทำไมทำหน้าอย่างนี้มีหลายเหตุผลค่ะที่ทำให้คนมาฮานอยเพราะว่าบุคลิกของฮานอยเนี่ยไม่มีเมืองไหนในเวียดนามจะมีเหมือนเลยไม่ว่าจะเป็นความร่มรื่นของต้นไม้ความมีทะเลสาบตึกโคโลเนียลแบบฝรั่งเศสอาหารของดื่มและบรรยากาศโรแมนติกแบบไม่ต้องกระตุ้นแต่งค่ะแต่ที่จะกระชากหัวใจของทุกคนและนิ่มไปได้อย่างไม่ยากคงหนีไปไม่พ้นจากเรื่องของวัฒนธรรมกาแฟและอาหารจานเฝอค่ะเล่าให้ฟังก็ได้แบบไม่ต้องกระซิบนะคะว่าทั้งกาแฟและเฝอเนี่ยไม่ได้มาจากเวียดนามแท้ๆค่ะแต่ว่ามีความเป็นฝรั่งเศสปนเข้ามามาได้ยังไง อย่างแรกนะคะกาแฟของคนเวียดนามไม่ได้เพิ่งมาฮิตค่ะแต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนเวียดนามและคนฮานอยทีเดียวคือเข้ามาตั้งแต่ช่วงฝรั่งเศสเพราะว่าในเวลานั้นที่คนฝรั่งเศสเข้ามาในช่วงปี 1850 เนี่ยเข้ามาใช้เมืองฮานอยให้กลายเป็นเมืองหลวงเป็นศูนย์กลางของอินโดไชน่าเพราะฉะนั้นเขาดื่มอะไรเขาชอบอะไรเขาก็นำเข้ามาด้วยร้านเพื่อนร้านนี้นะคะ Hanoi Coffee Culture นิ่มมาร้านนี้ตอนอายุร้านเนี่ยยังไม่ถึงสัปดาห์ แต่คนที่ทำงานในร้านประสบการณ์แน่นกันทุกคนค่ะนอกจากกาแฟเค็มที่พิเศษแล้วนะคะยังมีกาแฟที่เกิดในฮานอยด้วยคือกาแฟไข่หรือว่าเอ็กคอฟฟี่ค่ะเกิดยังไงคะเกิดจากวิกฤตในช่วงหลังสงครามฝรั่งเศสหรือว่าสงครามอินโดไชน่าครั้งที่1ในช่วงประมาณสักปี 1946 ค่ะวิกฤตที่ว่านี้นะคะคือวิกฤตของการขาดแคลนนมบาร์เทนเดอร์ที่โรงแรมโซฟิเทลเมโทรโพลนะคะที่ชื่อคุณหวินแหวนเกียงเนี่ยแกก็เลยหยิบไข่ไก่สดเนี่ยแหละค่ะมาวิปหรือว่าตีจนกลายเป็นฟองฟูครีมเข้มข้นแบบนมโอ้โหมันกลายเป็นความอร่อยอีกแบบหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์และแบบที่อื่นไม่มีมาก่อนค่ะคืออยากจะต้องให้คนได้รู้จักว่ากาแฟค่ะมันมีความหลากหลายมากกาแฟที่ทำในวันนี้เนี่ยใช้กาแฟอาราบิก้าของเวียดนามแล้วก็เป็นกาแฟที่มันสเปเชียลตามที่เล่าไปแล้วถึงเวลาต้องลองแล้วล่ะมันมีความครีมมี่ละมุนละไมมันหวานปะแล่มแล้วก็หอมไข่มีความรู้สึกเหมือนกับเคยกินไหมคะว่าเป็นขนมแบบไข่แมงดาหรือว่าทองหยอดฝอยทองแบบที่ไม่หวานมากนะคะแล้วก็เป็นรสกาแฟข้างในรสนี้เลยยอดเยี่ยมเสร็จฉันแน่ทำกินที่บ้านไม่มีใครในโลกกาแฟไข่จะใจดีเท่ากับเจ้าของร้านคนนี้อีกแล้วที่เขายอมเผยสูตรให้เราเห็นนะคะแล้วแถมยังพานิ่มออกไปตระเวนเมืองอีกด้วยจะรออะไรคะซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปเลยค่ะ คุยกับคุณลับนี่มันถูกคอตรงที่ว่าคนที่มีแพชชั่นเหมือนกันในเรื่องของการเดินทาง
การหาของอร่อยแล้วก็ชอบชิมเครื่องดื่มใหม่ๆเนี่ยมันจะคุยกันรู้เรื่องเขาบอกนิ่มว่าช่วงนี้นะคะกลิ่นอาหารของฤดูกาลใบไม้ร่วงกำลังมาให้นิ่มดม ดมในไออากาศคล้ายๆเป็นข้าวเม่านะคะแล้วก็ใช้มืออย่างนี้เลยเนาะเหมือนเป็นข้าวเม่านุ่มๆนุ่มมากแล้วก็หอมหวานนี่คือแบบหวานปลาแรมไม่หวานมากแล้วก็ที่สำคัญคือเม็ดบัวด้วยสิ่งนี้คือข้าวเม่าสดนึ่งค่ะดูสิคะเนี่ยล่ะค่ะคนเวียดนามยังกินข้าวเม่าสดนึ่งเป็นอาหารที่เฝ้ารอกันอยู่เลยนอกจากนั้นค่ะเราก็ยังแสวงหามุมเที่ยวมุมใหม่มุมไหนคนไปแล้วเราไม่ไปเราไปหาอะไรใหม่ๆดีกว่ามุมนี้ลับมาก แต่ลับเพื่อนนิ่มไม่หวงเลยค่ะI don't know what are we going to do but Lab took me here นี่ไม่รู้ว่าเราจะมาตรงนี้กันทำอะไรมันเหมือนไม่มีอะไรเลยแต่ว่าลาบพานิ่มมาเดี๋ยวลองดูว่าไปไหนกันมันมีทางรถไฟนะคะที่คล้ายๆกับตลาดร่มหุบที่แม่กลองของเรานะคะที่จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยไปเยี่ยมชมไปดูความมหัศจรรย์ว่าที่แคบๆมันผ่านไปได้ยังไงที่ฮานอยเองก็มีแต่ว่ามันเซอร์ไพรส์กับนิ่มมากกว่าเพราะว่าเพื่อนนะคะคุณลาบพานิ่มมาในซอกตลาดที่ทำเป็นทางขึ้นมาแล้วเจอแบบรถไฟจะผ่านเมืองยังไม่พอนะคะเรายังไปเซอร์ไพรส์ด้วยการเจอร้านบันกวนหรือว่าข้าวเกลียบปักหม้อยวนด้วยร้านนี้เพื่อนเชฟลิ้นเทพของนิ่มเคยบอกว่ารสชาติของแป้งร้านคุณป้าเนี่ยเทพยังไงเพราะว่าเขาหมักแป้งค้างคืนเอาไว้แล้วก็ผสมแป้งมากกว่า1ชนิดทำให้รสชาติของแป้งข้าวเกลียบปักหม้อเนี่ยออกมามีความเปรี้ยวปลาแล่มโอ้โหแต่ว่าความเปรี้ยวปลาแล่มเนี่ยมันเข้ากันดีกับความเป็นข้าวเกลียบปักหม้อไส้คาวค่ะสดขนาดนี้อร่อยมากอร่อยเหมือนเดิมอร่อยในตำนานตั้งแต่20กว่าปีที่แล้วจริงๆแล้วเขาขายมาแล้ว50กว่าปีนะคะยิ่งเพิ่งตามมากินโอเคไม่ถึงเฝอคือมาไม่ครบ เฝอทินค่ะเป็นร้านเฝอเนื้อหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่เป็นร้านที่เก่าแก่ที่สุดที่ยังขายอยู่แล้วก็ยังอร่อยไม่เพี้ยนไม่ผิดหวังเฝอหรือว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำแบบเวียดนามเนี่ยนะคะได้ชื่อมาจากฝรั่งเศสเหอใช่ไหมเชื่อไหมคะมันมีที่มาค่ะคือประมาณว่าเป็นเสียงที่คนฝรั่งเศสเขาได้ยินตอนที่แม่ค้าตะโกนขายคือเป็นการย่อจากภาษาฝรั่งเศสที่เขาร้องว่า pot au feu ก็แปลว่าหม้อไฟนั่นแหละค่ะก็เลยกลายเป็นเฝอ ไม่เหวอนะคะเฝอเนี่ยจะอร่อยมากหรือว่าน้อยอยู่ที่ซุปค่ะจะต้องมีการให้ความเอาใจใส่แล้วก็รวมถึงความเก๋าในการให้รสชาติด้วยที่สำคัญสังเกตได้นะคะน้ำเฝอจะต้องมีความใส
แต่ว่าในความใสไม่ใช่ความจืดจะต้องมีความเข้มข้นทั้งหวานหอมสมุนไพรคลอเคล้าด้วยเครื่องเทศคือไม่ให้มีอะไรมากไม่ให้มีอะไรน้อยและอย่าปรุงมากเกินไปจะทำให้เชฟหรือคนทำนั้นค้อนควักๆคือมันอร่อยแล้วแค่บีบมะนาวแล้วใส่พริกคือจบอร่อยค่ะนิ่มคิดถึงสมัยสาวๆเนาะเวลาที่เราไปดื่มหรือว่าไปเต้นระบำตอบอะไรตรงนี้อะไรเนี่ยตื่นเช้ามาต้องการมีแรงเนี่ยเราก็ต้องการอาหารที่มันให้พลังงานแล้วก็ย่อยง่ายมีเรียกว่ามีสารอาหารสูงนี่แหละค่ะเฝอก็เป็นจานหนึ่งมันก่อนโทษทีแก้อาการเมาค้างว่างั้นเถอะเจอนี่ยังต้องการปัจจัยและแรงสนับสนุนหนุนนำให้นิ่มได้เดินทางต่อนะคะถ้าชอบรายการของนิ่มสนับสนุนนิ่มได้ด้วยการสแกน QR Code อันนี้และนิ่มรับรองค่ะว่าจะเดินทางไม่ให้ผิดหวังเหมือนรสชาติของเฝอ ที่นิ่มไปกินเจอกันใหม่คราวหน้านะคะอย่าลืมสับตะไคร้ให้นิ่มอย่าลืมกดไลค์ให้นิ่มอย่าลืมกดกระดิ่งเตือนเมื่อนิ่มมีรายการใหม่เจอนิ่มแน่ๆลาไปก่อนสวัสดีค่ะพร้อมพร้อมไหม รายการนิ่มชื่ออะไรนะ ชื่อ Journey เป็นการเดินทางของความคิดความฝันแล้วก็ความจริงประมาณว่านิ่มชอบนิ่มแชร์ดีไหมชอบนะโอ้แล้วทำไมทำหน้าอย่างนี้